มุทุลักขณาชาดกกามกิเลสเป็นต้นเหตุแห่งความเศร้าหมองพระไตรปิฎกอรรถกถามุทุลักขณาชาดกพระศาสดาเมื่อประทับอยู่ณพระเชตวันมหาวิหารทรงปรารภสภาวธรรมที่ทำให้คนเศร้าหมองตัดพระธรรมเทศนานี้มีคำเริ่มต้นว่าเอจากกิจฉาปุเรอาสิดังนี้ได้ยินว่าบุรุษชาวเมืองสาวัตถีผู้หนึ่งฟังพระธรรมเทศนาของพระศาสดาแล้วบรรพชาถวายชีวิตในพระศาสนากล่าวคือพระรัตนตรัยเป็นพระโยคาวจรผู้ปฏิบัติเคร่งครัดไม่ว่างเว้นพระกรรมฐานวันหนึ่งเที่ยวไปบิณฑบาตในพระนครสาวัตถีเห็นหญิงคนหนึ่งตกแต่งตัวสวยงามไม่สำรวมจักษุจ้องดูนางด้วยอำนาจของความงามกิเลสภายในของเธอหวั่นไหวเป็นเหมือนต้นไม้มียางอันถูกกรีดด้วยมีดฉะนั้นจำเดิมแต่นั้นเธอก็ตกอยู่ในอำนาจของกิเลสไม่ได้ความสบายกายและความเบาใจเลยทีเดียวดูวุ่นวายคล้ายกับชมดไม่มีความยินดีในพระศาสนาปล่อยผมและขนลุงลังเล็บยาวจีวรก็เศร้าหมองครั้งนั้นภิกษุทั้งหลายผู้เป็นสหายเห็นความเปลี่ยนแปลงแห่งอินทรีย์ของเธอพากันถามว่าดูก่อนผู้มีอายุเป็นอย่างไรเล่าอินทรีย์ของเธอจึงไม่เหมือนก่อนๆเธอตอบว่าผู้มีอายุผมกสันหมดความยินดีในพระศาสนาภิกษุเหล่านั้นก็นำเธอไปสำนักของพระศาสดาพระศาสดาตรัสถามว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายพวกเธอพาภิกษุผู้ไม่ปรารถนามาหรือภิกษุทั้งหลายกราบทูลว่าภิกษุรูปนี้ไม่ยินดีเสียแล้วพระเจ้าข้าตรัสถามว่าใครทำให้เธอกสันเล่าภิกษุกราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญเมื่อข้าพระองค์กำลังเที่ยวบิณฑบาตได้เห็นหญิงคนหนึ่งไม่สำรวมจักษุมองดูนางลำดับนั้นกิเลสของข้าพระองค์ก็กำเริบเหตุนั้นข้าพระองค์จึงกสันพระเจ้าข้าพระศาสดาตรัสกับเธอว่าดูก่อนภิกษุการที่เธอทำลายอินทรีย์มองดูวิสคารมด้วยอำนาจแห่งความงามกิเลสกำเริบนี้ไม่อัศจรรย์ในครั้งก่อนแม้พระโพธิสัตว์ทั้งหลายได้อภิญญาห้าสมาบัติ8ข่มกิเลสได้แล้วด้วยกำลังฌานมีจิตบริสุทธิ์เที่ยวไปในอากาศได้เมื่อทำลายอินทรีย์มองดูวิสคารมก็เสื่อมจากฌานกิเลสกำเริบเสวยทุกข์อย่างใหญ่หลวงลมมีกำลังถอนภูเขาสิเนรุได้ที่ไหนจะไม่พัดภูเขาโลนเพียงเท้าช้างให้ปลิวไปลมที่โค่นต้นว่าใหญ่ที่ไหนเล่าจะไม่พัดกอไม้อันงอกงามขึ้นที่ตลิ่งนั้นให้ลอยไปได้อันหนึ่งเล่าลมที่พัดมหาสมุทรให้แห้งได้ฉะไหนเล่าจึงไม่พัดน้ำในบ่อน้อยให้เหือดแห้งไปกิเลสอันกระทำความไม่รู้แก่พระโพธิสัตว์ผู้มีความรู้สูงส่งมีจิตใจผ่องแผ้วได้ปานนี้จักยำเกรงอะไรในเธอเล่าสัตว์แม้บริสุทธิ์ต้องเศร้าหมองแม้เพียบพร้อมด้วยยศอันสูงส่งก็ยังถึงความสิ้นยศได้ทรงนำเรื่องในอดีต
มาสาธกดังต่อไปนี้ในอดีตการครั้งพระเจ้าพรหมทัตเสวยราชสมบัติในกรุงพาราณสีพระโพธิสัตว์บังเกิดในตระกูลพราหมณ์มีสมบัติมากตระกูลหนึ่งในแคว้นกาสีบรรลุความเป็นผู้รู้เดียงสาแล้วเรียนจบศิลปะทุกประเภทละกามเสียแล้วไปบวชเป็นฤาษีกระทำกสิณบริกรรมให้อภิญญาสมาบัติเกิดขึ้นแล้วยับยั้งอยู่ด้วยความสุขในฌานพำนักอาศัยอยู่ในหิมวันตประเทศการละครั้งนั้นท่านเข้ามาท่านมาจากป่าหิมวันเพื่อบริโภคโภชนะมีรสเค็มรสเปรี้ยวบ้างบรรลุถึงกรุงพาราณสีพำนักอยู่ในพระราชอุทยานรุ่งขึ้นกระทำศิลีลกิจเสร็จแล้วคลองผ้าเปลือกไม้ห่มหนังเสือเฉวียงบ่าก้าวผมเรียบร้อยแล้วทรงบริขารเที่ยวพิขาจารอยู่ในกรุงพาราณสีถึงประตูพระราชนิเวศพระราชาทรงเลื่อมใสในอิริยาบถของท่านรับสั่งให้นิมนต์มาให้นั่งเหนืออาสนะอันมีค่ามากทรงอังคาดด้วยขาธนีโภชานียาหารอันปราณีตท่านกระทำอนุโมทนาแล้วทรงอาราธนาให้พำนักในพระราชอุทยานพระดาบทก็รับฉันในพระราชวังถวายโอวาทราชสกุลพำนักอยู่ในพระราชอุทยาน16 ปีอยู่มาวันหนึ่งพระราชาเสด็จไปปราบปรามปัญจันตชนบทอันกำเริบตรัสสั่งพระมเหสีพระนามว่ามุทุลักขณาว่าเธอจงอย่าประมาทจงปฏิบัติพระผู้เป็นเจ้าดังนี้แล้วเสด็จไปพระโพธิสัตว์ตั้งแต่เวลาที่พระราชาเสด็จไปแล้วก็ไปสู่พระราชวังตามเวลาที่ตนพอใจอยู่มาวันหนึ่งพระนางมุทุลักขณาทรงเตรียมอาหารสำหรับพระโพธิสัตว์เสร็จแล้วทรงดำริว่าวันนี้พระคุณเจ้าคงช้าก็ทรงสงสนานด้วยพระสุขันโธทกตกแต่งพระองค์ด้วยเครื่องอลังการทั้งปวงให้ราชพายี่ผู้น้อยณพื้นท้องพระโรงประทับเอนพระกายรอพระโพธิสัตว์จะมาฝ่ายพระโพธิสัตว์กำหนดเวลาของตนแล้วออกจากฌานหอกไปสู่พระราชนิเวศทันทีพระนางมุทุลักขณาทรงสดับเสียงผ้าเปลือกไม้รับสั่งว่าพระผู้เป็นเจ้ามาแล้วรีบเสด็จลุกขึ้นเมื่อพระนางรีบเสด็จลุกขึ้นผ้าที่ทรงเป็นผ้าเนื้อเกลี้ยงก็หลุดลงพอดีพระดาบทเข้าทางช่องพระแกนและเห็นรูปาลมอันเป็นวิศวภาคของพระเทวีก็ทำลายอินทรีย์เสียตะลึงดูด้วยอำนาจความงามทีนั้นกิเลสที่อยู่ภายในของท่านก็กำเริบเป็นเหมือนต้นไม้มียางที่ถูกมีดกรีดทันใดนั้นเองฌานของท่านก็เสื่อมเป็นเหมือนกาปีกหักเสียแล้วพระโพธิสัตว์ยืนตะลึงรับอาหารแล้วก็บริโภคไม่เสียวสะท้านไปเพราะกิเลสทั้งหลายลงมาจากปราสาทเดินไปพระราชอุทยานเข้าบรรณศาลาวางอาหารไว้ใต้ที่นอนอันเป็นกระดานเรียบวิสภาคาลมติดตาตึงใจไฟกิเลสแผดเผาสูบเสียวเพราะขาดอาหารนอนสมบนกระดานเรียบถึง7 วันในวันที่ 7พระราชาทรงปราบปรามปัจจันตชนบทลาภคาบแล้วเสด็จกลับมาทรงประทักษิณพระนครแล้ว
ยังไม่เสด็จไปพระราชนิเวศทีเดียวทรงดำริว่าเราจะพบพระผู้เป็นเจ้าก่อนดังนี้แล้วเสด็จเลยไปที่พระราชอุทยานทอดพระเนตรเห็นท่านนอนทรงดำริว่าชะลอจะเกิดความไม่สำราญสักอย่างหนึ่งรับสั่งให้ทำความสะอาดบรรณศาลาพลางทรงนวดเฟ้นเท้าทั้งสองรับสั่งถามว่าพระผู้เป็นเจ้าไม่สบายไปหรือพระดาบทถวายพระพรว่ามหาบพิตรความไม่สำราญอย่างอื่นไม่มีแก่อาตมาภาพแต่เพราะอำนาจกิเลสอาตมาภาพมีจิตกำหนัดเสียแล้วรับสั่งถามว่าพระคุณเจ้าข้าจิตของพระคุณเจ้าปฏิพัตินางในคนไหนถวายพระพรว่าจิตของอาตมาภาพปฏิพัติในนางมุทุลักขณารับสั่งว่าดีแล้วพระคุณเจ้าข้าพระเจ้ายินดีถวายนางมุทุลักขณาแด่พระคุณเจ้าแล้วทรงพาพระดาบทเข้าพระราชนิเวศให้เทวีประดับพระองค์ด้วยเครื่องต้นเครื่องทรงงามศัพท์และได้พระราชทานแก่พระดาบทแต่เมื่อจะพระราชทานนั้นได้ทรงพระราชทานสัญญาลับแก่พระนางมุทุลักขณาว่าเธอต้องพยายามป้องกันพระผู้เป็นเจ้าด้วยกำลังของตนพระนางรับสนองพระราชโองการว่าพะยะค่ะกระหม่อมฉันจักรักษาตนให้พ้นจากมือพระคุณเจ้าดาบทก็พาพระเทวีลงจากพระราชนิเวศเวลาที่จะออกพ้นประตูใหญ่พระนางตรัสกับท่านว่าท่านเจ้าข้าเราควรจะได้เรือนท่านจงไปกราบทูลขอพระราชทานเรือนสักหลังหนึ่งเถิดดาบทก็ไปกราบทูลขอพระราชทานเรือนพระราชาพระราชทานเรือนล้างหลังหนึ่งซึ่งมนุษย์ใช้เป็นวัดจักกุฏิท่านก็พาพระเทวีไปที่เรือนนั้นพระนางไม่ประสงค์จะเข้าไปทูลถามว่าเหตุไรจึงไม่เสด็จเข้าไปพระนางรับสั่งว่าเพราะเรือนสกปรกดาบททูลถามว่าบัดนี้เราควรจะทำอย่างไรพระนางรับสั่งว่าต้องทำความสะอาดเรือนนั้นแล้วส่งดาบทไปสู่ราชสำนักมีพระสาวนีว่าท่านจงไปเอาจอบมาเอาตะกร้ามาคั้นดาบทนำมาแล้วก็ให้โกยสิ่งสกปรกและขยะเอาไปทิ้งเสร็จแล้วให้ไปขนโคไมมาฉาบไว้คั้นแล้วก็ตรัสว่าท่านต้องไปขนเตียงมาขนต่างมาแล้วให้พระดาบทขนมาทีละอย่างมิหนำซ้ำยังแกล้งให้ตักน้ำเป็นต้นอีกด้วยพระดาบทเอาหม้อไปตักน้ำมาจนเต็มตุ่มเตรียมน้ำสำหรับอาบปูที่นอนที่นั้นพระนางเทวีทรงจับพระดาบทผู้กำลังนั่งร่วมกันบนที่นอนที่สีข้างจุดให้ก้มลงมาตรงหน้าพลางตรัสว่าท่านไม่รู้ตัวว่าเป็นสมณะหรือพราหมณ์เลยหรือเจ้าข้าพระดาบทกลับได้สติในเวลานั้นเองแต่ตลอดเวลาที่ผ่านมาท่านไม่รู้ตัวเอาเสียเลยขึ้นชื่อว่ากิเลสทั้งหลายกระทำความไม่รู้ตัวได้ถึงอย่างนี้ในอธิการนี้ควรกล่าวอ้างพระพุทธพจน์มีอาทิว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายกามฉันทานิวรณ์กระทำให้มืดกระทำให้ไม่รู้ตัวดังนี้ไว้ด้วยพระดาบท
กับได้สติคิดว่า ตัณหานี้เมื่อเจริญขึ้นจักไม่ให้เรายกศีรษะขึ้นได้จากอบายทั้งสี่เราควรถวายคืนพระนางเทวีนี้แด่พระราชาแล้วกลับเข้าสู่ป่าหิมวันในวันนี้ทีเดียวดังนี้แล้วพาพระนางเทวีเข้าเฝ้าพระราชาถวายพระพรว่าขอถวายพระพรอาตมาภาพไม่มีความต้องการพระเทวีของมหาบพิตรเพราะอาศัยนางผู้เดียวตัณหาจึงเกิดแก่อาตมาภาพทุกอย่างเลยแล้วกล่าวคาถานี้ความว่าครั้งก่อนเรายังไม่ได้ประสบกับนางมุทุลักขณาความปรารถนามีอย่างเดียวขันได้พบพระนางผู้มีพระเนตรแวววาวเข้าแล้วความปรารถนาช่วยให้ความปรารถนาเกิดได้ต่างๆดังนี้ในคาถานั้นประมวลอธิบายได้ดังนี้ขอถวายพระพรมหาบพิตรครั้งก่อนอาตมาภาพยังไม่ได้รับพระราชทานพระเทวีมุทุลักขณาของมหาบพิตรองค์นี้อาตมาภาพมีความปรารถนาอย่างเดียวเกิดความต้องการขึ้นอย่างเดียวเท่านั้นว่าโอ๋หนอเราพึงได้พระนางแต่พออาตมาภาพได้รับพระราชทานพระนางผู้มีพระเนตรแวววาวมีพระเนตรกว้างมีพระเนตรงามขำเข้าแล้วทีนั้นความปรารถนาข้อแรกของอาตมาช่วยให้กำเนิดเกิดความปรารถนาสืบต่อเนื่องขึ้นไปเช่นความปรารถนาเรื่องเรือนความปรารถนาในเครื่องอุปกรณ์ความปรารถนาในเครื่องอุปโภคบริโภคเป็นต้นก็ความปรารถนาของอาตมานั้นเล่าเมื่อพ่อพูนเข้าอย่างนี้จักไม่ยอมให้อาตมาภาพยกศีรษะขึ้นได้จากอบายพอกันทีสำหรับพระนางนี้ที่จะเป็นภรรยาของอาตมาภาพขอมหาบพิตรจงรับมเหสีของมหาบพิตรคืนไปส่วนอาตมาภาพจะไปหิมพานต์ทันใดนั้นเองพระดาบสก็ทำฌานที่เสื่อมไปให้เกิดขึ้นนั่งในอากาศแสดงธรรมถวายโอวาทแด่พระราชาแล้วไปสู่ป่าหิมพานต์ทางอากาศได้ทันทีไม่มาสู่ประเทศที่ชื่อว่าเป็นถิ่นของมนุษย์อีกเลยแต่เจริญพรหมวิหารไม่เสื่อมจากฌานบังเกิดในพรหมโลกแล้วพระศาสดาขั้นทรงนำพระธรรมเทศนานี้มาแล้วทรงประกาศสัจธรรมเมื่อจบสัจจะภิกษุนั้นประดิษฐานในพระอรหัตผลพระศาสดาทรงสืบต่ออนุสนธิประชุมชาดกว่าพระราชาในครั้งนั้นได้มาเป็นพระอานนท์ในครั้งนี้มุทุลักขณาได้มาเป็นภิกษุณีอุบลวรรณาส่วนฤาษีได้มาเป็นเหล่าตถาคตชะนี้แล